ญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องสนิมกินใจคำว่ากินใจในที่นี้หมายความว่ามันครอบงำสนิมมันครอบงำจิตใจกินใจไม่ใช่ถูกใจนะในที่นี้ถ้ากินใจภาษาไทยนี่หมายความว่าถูกใจกินใจในที่นี้หมายความว่ามันครอบงำมันกินเข้าไปแล้วก็มันเหมือนกับสนิมกินพอทองเหลืองหรือเหล็กเนี่ยโดนสนิมกินสนิมมันเกิดขึ้นแต่เหล็กมันก็กัดกินเหล็กฉันใดจิตใจของคนเราเนี่ยมันก็มีสนิมในที่นี้ก็คือมลทินภาษาบาลีใช้คำว่ามะลังคือมลทินที่มันกินเหล็กมลทินสนิมมันไม่กินเหล็กอย่างเดียวมันกินทองเหลืองด้วยทองเหลืองมันก็อาจจะมีส่วนผสมของเหล็กสนิมมันก็เลยกินเขายกตัวอย่างในที่นี้อ้างอิงพระไตรปิฎกเล่มที่25กุศกานิกายธรรมบทอัตถกถาเป็นเล่มที่24หรือว่าธรรมบทอัตถกถาในพระไตรปิฎกท่านกล่าวไว้เฉพาะคาถาล้วนๆส่วนเรื่องราวที่มาหรือเอาไปรับกันกับคาถานั้นก็จะเป็นอรรถกถาอธิบายขยายความเรื่องราวในธรรมบทภาคที่7มลวรรคข้อความว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าติสสะเถระตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอายะสามลังสมุฏฐายะดังนี้เป็นต้นรายละเอียดมีว่ากุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งได้บรรพชาอุปสมบทแล้วปรากฏชื่อว่าติสสะเถระในการต่อมาพระติสสะเถระนั้นเข้าจำพรรษาณวิหารในชนบทได้ผ้าสาดกเนื้อหยาบประมาณ8 ศอกก็คงมีญาติโยมมาถวายผ้าสาดกในที่นี้ก็เป็นผ้าธรรมดายังไม่เป็นอะไรเป็นผ้าทั่วไปเนื้อหยาบ8 ศอกจำพรรษาปรณาแล้วออกพรรษาแล้วถือผ้าผืนนั้นไปฝากพี่สาวไว้พี่สาวนั่นคิดว่าผ้าผืนนี้หยาบเหลือเกินไม่สมควรแก่พระน้องชายของเราจึงได้ตัดผ้านั้นเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ใส่โครกแล้วก็สางดีดกรอปั่นทำเป็นได้ละเอียดทอผ้าทำให้เป็นกรอใหม่เรียกว่าไปทำใหม่
ใส่ครกตำมันก็ยังมีได้อยู่ ก็เอามากรอก็ได้ผ้าอ่าได้ก็คงจะมีวิธีการผสมฝ้ายเนื้อดีลงไปก็ทำผ้าขึ้นมาใหม่อืมฝ่ายพระเถระเมื่อจัดแจงได้และเข็มแล้วยังขอแรงพระภิกษุสามเณรเพื่อจะไปทำจีวรยังไปหาพี่สาวแล้วก็พูดว่าโยมพี่ผ้าสาดกที่ฝากไว้น่ะอ่าช่วยหยิบมาให้หน่อยอาตมาภาพจะไปมีพระภิกษุสามเณรมาช่วยกันทำแล้วจะได้ไปตัดเย็บย้อมทำเป็นจีวรพี่สาวได้นำผ้าสาดกประมาณ9 ศอกก็ละเอียดมาวางไว้ให้พระน้องชายพระน้องชายเห็นแล้วก็กล่าวว่าโยมพี่นี่มันไม่ใช่ผ้าของอาตมาผ้าของอาตมา8 ศอกเนื้อหยาบผ้าผืนนี้9 ศอกเนื้อละเอียดไม่ใช่ผ้าของอาตมาเป็นผ้าของโยมพี่พี่สาวก็บอกว่าใช่นั่นแหละผ้าของท่านภิกษุก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีบอกไม่ใช่หรอกโยมพี่ไม่ยินดีที่จะรับเพราะไม่ใช่ผ้าของอาตมาที่ฝากไว้พี่สาวก็เลยอธิบายว่าผ้าผืนนั้นแหละโยมไปเอามาไปทำใหม่ไปใส่ครกตำแล้วก็สางกรอได้ใหม่เพิ่มฝ้ายเนื้อดีเข้าไปเพิ่มจำนวนได้เพิ่มจำนวนฝ้ายเข้าไปอีกหน่อยก็เลยได้ผ้าเป็นผ้า9 ศอกแล้วก็เนื้อละเอียดก็ผ้าของท่านนั่นแหละเพียงแต่ว่าโยมพี่เอาไปทำใหม่ท่านได้ทราบเหตุผลดังนั้นแล้วก็เลยยอมรับผ้าผืนนั้นไปภิกษุสามเณรก็ช่วยกันการจะทำจีวรเนี่ยถ้าเป็นผ้า9 ศอกก็คงจะเป็นผ้าผืนใหญ่ก็คงจะได้ผ้าจีวรผืนใหญ่ขึ้นหรือว่าน่าจะเป็นจีวรอย่างดีแหละเนื้อก็ละเอียดพระภิกษุสามเณรก็ช่วยกันทำจีวรเอามากะมาตัดต้องกะก่อนนะการจะทำจีวรเนี่ยจะต้องกะก่อนกะแล้วก็ใช้ดินสอขีดแล้วก็ตัดอืมตัดเสร็จแล้วก็เอามาเย็บเสร็จแล้วก็เอามาซักแล้วก็เอาไปย้อมก็ได้จีวรผืน1เนื้อละเอียด9 ศอกก็ผืนใหญ่แหมสวยงามเหลือเกินขณะที่วันที่ทำจีวรเนี่ยเนื่องจากมีพระภิกษุสามเณรมาช่วยทำจีวรกันหลายรูปโยมพี่สาวก็ได้นำอาหารมาเลี้ยงดูอิ่มหนำสำราญอาหารอย่างดีพระหนุ่มรูปนี้พระติสสะเถระเนี่ยก็คงจะถูกปากอาหารเป็นที่ชอบใจเรียกว่ายังจะให้เอิบอาบนะโยมพี่ก็คงจะรู้ใจ
พระน้องชายว่าชอบฉันอะไรก็เลยทำถวายเนื่องจากว่าทำเป็นจำนวนมากเผื่อพระภิกษุหนุ่มสามเณรหลายรูปด้วยกันอาหารก็มีมากแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของพระน้องชายท่านก็เลยฉันเข้าไปมากจนแน่นท้องเนี่ยอึดอัดพอเย็บจีวรเสร็จแล้วก็เอามาตากพับเก็บพาดไว้ที่ราวก็นอนมองแหมจีวรสวยอืมเนื้อละเอียดนะ9 ศอกเนื้อละเอียดก็คงจะไม่เคยมีจีวรสวยอะนะก็นึกถึงว่าพระที่ได้จีวรมาสวยเนี่ยก็คงจะยินดีอืมยินดีว่าจะได้ห่มจีวรสวยน่ะบรรดาจีวรเนี่ยก็มีเนื้อหยาบเนื้อละเอียดมีรัดแล้วขึ้นอยู่กับราคาแต่จีวรที่ทำเสร็จเนี่ยก็ผืนเดียวนะแต่เป็นเนื้อละเอียดภิกษุพระเถระติสสะเนี่ยก็นอนมองจีวรก็ปลาบปลื้มปิติยินดีนะได้จีวรสวยกะว่าพรุ่งนี้ก็จะห่มไปบิณฑบาตที่บ้านโยมพี่อืมจะได้เอาจีวรไปอวดโยมพี่ว่าเนี่ยนะจีวรที่โยมพี่ได้อุตส่าห์ทำมาเนี่ยสำเร็จแล้วเป็นจีวรสวยแล้วกะจะห่มพรุ่งนี้คืนนั้นก็จำวัดปรากฏว่าไม่ตื่นอืมได้เวลาบิณฑบาตแล้วก็ไม่ตื่นพระก็ไปปลุกขึ้นว่ารุ่งแจ้งแล้วได้เวลาบิณฑบาตแล้วไปเคาะประตูก็ไม่มีเสียงตอบก็เลยอ้อมไปดูทางหน้าต่างบอกนอนนิ่งไม่มีเสียงตอบท่าไม่ดีแล้วแล้วก็เข้าไปทางหน้าต่างไปปลุกไปจับตัวอ้าวแข็งไปแล้วมรณภาพไปแล้วนี่เขาบอกว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าไหลตายเพราะว่ากินเยอะเกินไปนะก็น่าจะมีส่วนนะจะเป็นที่ว่าฉันเยอะเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะก็เป็นโรคปัจจุบันทันด่วนก็คือหลับไปเลยไม่ตื่นเลยมรณภาพไปแล้วภิกษุก็ไปแจ้งข่าวกับพระโยมพี่สาวของพระติสสะบอกว่าพระติสสะมรณภาพแล้วเมื่อคืนนี้นอนหลับไปไม่ตื่นเลยโยมพี่ก็รีบวิ่งมาดูพระน้องชายก็โอ้ร้องไห้เสียใจกลิ้งเกลือกเนี่ยเป็นภาษาภาษาอินเดียนะเขาจะบอกร้องไห้กลิ้งเกลือกแสดงว่าเสียใจมากเหมือนเด็กที่อยากได้อะไรก็ไม่ได้แล้วก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาครับแสดงว่าเสียใจมากนะภิกษุทั้งหลายก็ช่วยกันนำสรีระเนี่ยทำสรีรกิจนะก็ช่วยนำเอาศพไปฌาปนกิจก็ตามธรรมเนียมประเพณีว่าช่วยกัน
มันมีอะไรมากสมัยนั้นเขาเผาแบบง่ายๆแต่ว่าจีวรที่ก็ยังไม่ได้ห่มก็ยังพาดอยู่ที่ราวเนี่ยแต่ว่าพระติสสะรูปนี้สิที่มรณภาพไปแล้วเนี่ยเพราะจิตใจผูกพันอยู่กับจีวรเลยเกิดเป็นเลนในจีวรเลนก็คือเป็นสัตว์ตัวเล็กๆก็คงจะตัวเล็กมากนะอยู่ในจีวรเหมือนไรหรือว่าเป็นแมลงตัวเล็กๆที่มันอยู่ในจีวรนั่นน่ะภิกษุพอเผาศพพระติสสะเถระแล้วก็เอาจีวรมาจะมาแบ่งกันบอกว่าจีวรมีผืนเดียวจะมาแบ่งกับใครก็จะฉีกเป็นชิ้นๆนะแบ่งกันคนละชิ้นละชิ้นอย่างผ้ามันหายากขนาดนั้นเลยเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจธรรมเนียมประเพณีว่าเอ้าจีวรเขาก็ดีอยู่แล้วน่าจะยกให้ผืนรูปใดรูปหนึ่งไม่เป็นเช่นนั้นนี่ภิกษุมีหลายรูปที่ช่วยกันทำจีวรก็กะจะมาฉีกแบ่งกันคนละชิ้นละชิ้นน่ะแต่เลนที่มันเกิดในจีวรเนี่ยพระติสสะที่เกิดเป็นเลนในจีวรเนี่ยก็ยังหวงจีวรอยู่ไม่ไม่พอใจที่ภิกษุเนี่ยจะเอาจีวรของตนเนี่ยไปฉีกเป็นชิ้นๆแบ่งกันก็เลยวิ่งร้องอืมในในภาษาบาลีเขาว่าร้องจี๊ดๆวิ่งไปวิ่งมาบอกว่าอย่าฉีกจีวรของเราอย่าตัวเองเกิดเป็นเลนแล้วนะยังหวงจีวรอีกยังคิดว่าจีวรเป็นของตัวอีกก็วิ่งไปวิ่งมาก็ร้องอย่าอย่าฉีกจีวรของเราจีวรของเราจีวรของเราอย่าเอาไปอะไรทำนองนั้นนะพระบรมศาสดาประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎีได้สดับเสียงของเลนตัวนั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์ทรงตรัสเรียกพระอานนท์มาบอกว่าอานนท์เธอจงไปบอกภิกษุเหล่านั้นบอกว่าอย่าเพิ่งแบ่งจีวรของพระติสสะให้เก็บไว้7 วันพระเถระก็ไปบอกภิกษุบอกว่าพระบรมศาสดายังไม่ให้แบ่งจีวรให้เก็บไว้ก่อน7 วันพอครบ7 วันแล้วเลนตัวนั้นก็เรียกว่าตายเพราะว่าเลนมันก็คงจะมีอายุแค่7 วันนะนี่แหละมั้งที่เขาบอกว่ายุงมันมีอายุแค่7 วันก็อาจจะอ้างอิงอันนี้ก็ได้เพราะว่าเลนนี่มันก็เป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันก็มีอายุแค่7 วันเท่านั้นนะถึง7 วันมันก็ตายไปเกิดบนวิมานชั้นดุสิตในวันที่8พระบรมศาสดาตรัสสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเอาจีวรของพระติสสะมาแบ่งกันได้แล้วพระภิกษุทั้งหลายก็เอาจีวรมาฉีกแบ่งเป็นชิ้นๆแล้วก็แบ่งกันไปคนละชิ้นละชิ้นนะแต่ว่าภิกษุตอนเย็นก็สนทนาธรรมกันบอกทำไมหนอ
พระบรมศาสดาจึงให้เก็บจีวรของพระติสสะไว้7 วันพอรุ่งขึ้นวันที่8จึงอนุญาตให้เอามาแบ่งกันได้พระบรมศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายเธอคุยเรื่องอะไรกันอยู่ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระเจ้าข้ายังสงสัยมีพระภิกษุบางรูปสงสัยเรื่องจีวรของพระติสสะเนี่ยเพราะเหตุไรพระบรมศาสดาเนี่ยจึงให้เก็บจีวรของพระติสสะไว้7 วันถ้าถึงวันที่8ก็ให้อนุญาตให้เอามาแบ่งกันได้พระบรมศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายติสสะพระติสสะเถระผู้เป็นเจ้าของจีวรเนี่ยที่มรณภาพไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นเลนในจีวรของตนเมื่อพวกเธอจะฉีกจีวรแบ่งกันเลนตัวนั้นมันจึงร้องว่าไม่ให้จีวรไม่ให้แบ่งจีวรอย่าแย่งจีวรของเราถ้าพวกเธอไปฉีกจีวรเลนตัวนั้นก็จะมีเรียกว่าใจโกรธไม่พอใจทำจิตโกรธในภิกษุทั้งหลายในเมื่อเขาจิตโกรธแล้วเขาตายจากเลนไปเนี่ยเขาจะไปตกนรกอีกเพราะฉะนั้นก็จะต้องรักษาใจของเลนตัวนั้นน่ะบอกว่าในเมื่อภิกษุยังไม่แบ่งจีวรเอาจีวรเก็บไว้ก่อนเลนตัวนั้นมันก็สงบมันก็ไม่ได้โกรธอะไรภิกษุอืมแต่พอถึง7 วันเลนมันก็มีอายุแค่นั้นก็ตายไปเกิดเป็นพันธุสิตวิมานแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วไม่มาหวงจีวรแล้วเป็นเทวดาไปแล้วนั่นแหละก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงให้เก็บจีวรไว้7 วันภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้าขึ้นชื่อว่าตัณหาไม่หยาบจริงหนอพระบรมศาสดาตรัสรับรองว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าตัณหาของสัตว์เหล่านี้หยาบสนิมที่ตั้งขึ้นแต่เหล็กย่อมกัดกินเหล็กนั่นเองย่อมให้เหล็กพินาศไปทำให้เป็นของที่ใช้สอยไม่ได้ฉันใดตัณหานี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเกิดขึ้นภายในของสัตว์เหล่านี้แล้วย่อมยังสัตว์เหล่านั้นให้เกิดในอบายมีนรกเป็นต้นให้ถึงความพินาศดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่าอายะสาวะมะลังสมุทฐายะตทุตถายะตมะตะเมวะขาทติเอวังอติโทนะจารินังสานิกัมมานินยันติทุกขติงแปลเป็นความภาษาไทยว่าสนิมตั้งขึ้นแต่เหล็กคันตั้งขึ้นแต่เหล็กแล้วย่อมกัดกินเหล็กนั่นเองฉันใดกรรมทั้งหลายของตนย่อมนำสัตว์บุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อว่าโทนาไปสู่ทุกขติฉะนั้นอธิบายขยายความว่ามะลังสัพบาลีว่ามะลังในที่นี้ก็คือสนิมสมุทฐายะตั้งขึ้นแล้วอายสาแต่เหล็กคันตั้งขึ้นแล้วก็กัดกินเหล็กนั่นเดียวหรือบอกว่าภาษาไทยก็ว่าสนิมมันเกิดขึ้นจากเหล็กแล้วมันก็กัดกินเหล็กฉันใดกรรมทั้งหลายของตนก็นำผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อว่าโทนาไปสู่ทุกขติ
สานิกรรมมานิในกรรมทั้งหลายของตนกนยันติย่อมนำไปบุคลังซึ่งบุคคลอติโทนะจารินังเนี่ยผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อว่าโทนะไปสู่ทุกขติฉะนั้นเหมือนกันอธิบายขยายความบทว่าอติโทนาจารินังอติโทโทนะจารินังพึงทราบอธิบายขยายความว่าอรรถกถาท่านอธิบายว่าปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ว่าการบริโภคนี้เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยเหล่านี้แล้วจึงบริโภคพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโทนาปัญญาที่พิจารณาปัจจัยสี่เนี่ยชื่อว่าโทนาบุคคลผู้ประพฤติก้าวล่วงปัญญาชื่อว่าโทนานั้นชื่อว่าอติโทนาจารินีพระผู้มีพระภาคเจ้าได้อธิบายดังนี้แล้วจึงได้ตรัสว่าสนิมเกิดแต่เหล็กตั้งขึ้นแต่เหล็กย่อมกัดกินเหล็กนั่นเองฉันใดกรรมทั้งหลายของตนคือกรรมเหล่านั้นชื่อว่าเป็นของตนนั่นแหละเพราะตั้งขึ้นในตนย่อมนำบุคคลผู้ไม่พิจารณาปัจจัยสี่แล้วบริโภคชื่อว่าผู้ประพฤติก้าวล่วงปัญญาชื่อว่าโทนาไปสู่ทุกติฉะนั้นเหมือนกันในการจบพระธรรมเทศนาชนทั้งหลายเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับว่าภิกษุรูปเนี้ยติดสะเนี่ยสาเหตุที่มรณภาพก็คือไม่ได้พิจารณาปัจจัยสี่ก่อนแล้วก็บริโภคเรียกว่าไม่รู้จักประมาณในการบริโภคนะคงจะทานเยอะเกินไปนั่นแหละถ้าทานเยอะเกินไปนี่ถึงกับเสียชีวิตเลยเหรอก็มันก็เป็นไปได้นะแต่แต่ว่าผลที่สุดแล้วสรุปก็คือก็คนเขาจะตายเนี่ยคนหมดเรียกว่าหมดบุญแล้วหรือว่าคนจะตายน่ะก็ได้ยินได้ฟังมาเยอะแล้วคนจะตายเนี่ยจะกินเยอะกินมากอืมไม่ใช่ว่าโดยปกติเขากินมากนะปกติเขาก็กินธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะตายอาจจะร่างกายมันอาจจะทำปฏิกิริยาอะไรอย่างหนึ่งน่ะทำให้กินอาหารเยอะกินได้เยอะอะก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีเหมือนกันโยมลองตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมที่เขาหลายตายน่ะก็บอกว่าเมื่อวานเขากินข้าวเยอะมากกินมากกว่าปกติก็ยังเอ๊ะแปลกใจทำไมเขาไม่ปกติเขาไม่ได้กินเยอะขนาดนี้เนี่ยวันนี้ทำไมกินข้าวเยอะแล้วพอนอนกลางคืนเขาก็เสียชีวิตอืมเนี่ยก็คือมันอาจจะเป็นเหตุเป็นผลกันว่าร่างกายมันคงจะทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะอืมกินมากปกติผิดปกตินะปกติแล้วเขาก็ไม่ได้กินอย่างนั้นเขาก็กินธรรมดาแต่วันนี้กินเยอะมากอืมแล้วภิกษุรูปนี้ก็เหมือนกันก็จะฉันเยอะเกินไปนะก็อย่างที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นว่าโยมพี่สาวเนี่ยทำอาหารมาเลี้ยงพระภิกษุสามเณรที่ช่วยทำ
จีวรก็คงจะเป็นอาหารที่อร่อยถูกปากของพระติสสะรูปเนี้ยโยมพี่สาวก็คงจะรู้ใจพระน้องชายดีว่าชอบฉันอะไรก็เลยทำอาหารอย่างที่พระน้องชายชอบมาถวายท่านก็เลยฉันมากแต่ว่าเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ในที่นี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อว่าโทนาก็คือปัญญาชื่อว่าโทนาเนี่ยก็คือปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ถ้าภิกษุไม่พิจารณาปัจจัยสี่แล้วบริโภคอาหารหรือว่าบริโภคโดยไม่พิจารณาเนี่ยก็มีโทษเหมือนกันแต่นี่มีโทษถึงมรณภาพเลยนะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรดูเบาไม่เป็นไรหรอกอืมลืมถ้าลืมพิจารณาก็พิจารณาขณะฉันก็ได้แต่ก่อนฉันก็ไม่ได้พิจารณาขณะฉันก็ไม่ได้พิจารณาฉันเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ก็พิจารณาก็ได้นะแต่ว่าก่อนฉันก็ได้ขณะฉันก็ได้หรือว่าฉันเสร็จแล้วก็พิจารณาก็ได้อืมแต่ว่าเวลาบทสวดก็ไม่เหมือนกันนะถ้าก่อนฉันก็อ่าพระเขาได้บอกว่าบทปฏิสังขารโยอืมขณะฉันก็ปฏิสังขารโยก็ได้แต่พอฉันแล้วเขาเรียกว่าอัจฉมยาเป็นอดีตไปแล้วอืมจะไปสังขารโยก็ได้หรือว่าบางทีฉันเสร็จนานแล้วไปถึงตอนเย็นแล้วฉันเช้าก็ไม่ได้พิจารณาเพลก็ไม่ได้พิจารณาไปถึงตอนเย็นทำวัดเย็นพิจารณาก็ได้ก็สวดบทอัจฉมยาทั้ง4บทมีจีวรอ่าบิณฑบาตเสนาสนะแล้วก็ขีลานปัจจัยเภสัชถ้าเราเวลาพระท่านสวดท่านก็สวดทั้ง4บทเลยบอกว่าวันเนี้ยฉันเช้าก็ดีเพลก็ดีไม่ได้พิจารณาก็ไปพิจารณาตอนทำวัดเย็นเลยอันนั้นก็ได้แต่ว่าไม่ดีอืมท่านให้พิจารณาก่อนฉันขณะฉันเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะลืมได้นี่อาอย่างภิกษุติสสะเนี่ยแล้วก็คงไม่ได้พิจารณานั่นแหละก็เลยถึงกับมรณภาพเลยแต่ว่าภิกษุติสสะเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรอะนะก็คือนอนหลับไปเฉยๆก็มรณภาพแต่ก่อนที่จะมรณภาพในขณะกนอนเนี่ยก็นอนมองจีวรน่ะจิตใจก็ไปผูกพันกับจีวรพอมรณภาพก็เลยเกิดเป็นเลนในจีวรเป็นเลนในจีวรแล้วยังหวงจีวรอีกนะไม่ยอมให้ภิกษุเอาจีวรไปแบ่งเนี่ยก็เป็นเครื่องบ่งบอกได้ว่าเอ๊ะที่เขาบอกว่าจิตใจผูกพันกับอะไรก่อนตายเนี่ยพอไปเกิดใหม่มันก็จะไปผูกพันกับสิ่งนั้นก็เลยมีคำที่บอกว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขาอย่างติสสะรูปเนี้ยว่าจิตมันเศร้าหมองเหรอจิตมันผูกพันกับจีวรมันแบบภาคภูมิใจปลื้มปิติกับจีวรเนี่ยจิตมันเศร้าหมองเหรอมันไม่ได้เศร้าหมองหรอกแต่ว่ามันไปยึดไปติดก็ถือว่าเศร้าหมองนะก็ได้นะ
เพราะว่ามันไปยึดไปติดกับจีวรมากเกินไปนี่เพราะอะไรอะเพราะจีวรสวยไม่เคยได้จีวรสวยอยากจะห่มจีวรสวยอาจิตมันก็เลยไปยึดไปติดแล้วแค่นั้นน่ะกรรมแค่นั้นน่ะจึงต้องให้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเชียวหรือมันก็เขาว่ามาอย่างงั้นน่ะก็คงจะถ้าไม่มีจริงเขาก็คงไม่เขียนมานะแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีหลายเรื่องจำนองเดียวกันเนี่ยเรื่องจริงก็มีเรื่องเล่าก็มีถ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองประมวลดูประติดประต่อกันดูว่าเอ๊ะคนนั้นเนี่ยตายแล้วไปเกิดอันนั้นอันนี้แล้วเราจะรู้ไหมว่าเขาเขาตายแล้วมาเกิดเป็นนี้บางบางคนก็ระลึกชาติได้เป็นเด็กระลึกชาติได้บอกว่าเนี่ยฉันถูกฆ่าตายอยู่ตรงเนี้ยเดินไปชี้ขุดลงไปเจอศพจริงๆอย่างงี้ก็มีเนี่ยคือนั่นแหละจิตใจเขาก็ยังผูกพันกับร่างเดิมอยู่นะว่าร่างฉันเนี่ยยังถูกฝังไว้ตรงนี้ยังไม่ได้เผาก็เลยยังผูกพันกับร่างอยู่ไปเกิดใหม่แล้วก็ยังระลึกชาติได้ยังมาชี้จุดอีกเนี่ยว่าฉันถูกฆ่าตายตรงนี้ร่างฉันอยู่ตรงนี้ก็ขุดลงไปก็เจอก็เป็นเรื่องอะไรที่อาจจะบังเอิญก็ได้หรือว่าเขาเรียกว่าระลึกชาติได้แต่ก็ไม่นานเดี๋ยวก็ลืมคราวนี้มาพูดถึงว่าจิตใจที่เศร้าหมองเนี่ยนี่แค่เล็กน้อยนะพาติดสาแค่ทำอกุศลเล็กๆน้อยๆแค่เอ่อห่วงจีวรเฉยๆจิตใจไปผูกกับจีวรเฉยๆแต่ว่าเอาไปเปรียบเทียบกับสนิมอืมสนิมที่กัดกินเหล็กเนี่ยเขาอุปมาอุปไมยว่าเหล็กเนี่ยสนิมมันเกิดมาจากไหนอะมันก็เกิดมาจากเหล็กนะบางทีพระพุทธรูปเนี่ยขัดจะเลื่อมเป็นเงาสวยนะพอวางไว้สักเดือน2เดือนก็มีฝุ่นมาจับก็เศร้าหมองไปอีกแล้วอืมก็ต้องมาขัดใหม่อีกแล้วบางทีแจกันเชิงเทียนที่เป็นทองเหลืองอะนะเวลาจะใช้ทีก็ต้องเอามาขัดกันอืมทีหนึ่งปล่อยไว้นานถ้าปล่อยไว้นานเป็นเดือนเป็นปีอาจจะขัดไม่ออกเป็นสนิมเขียวเป็นสนิมเขียวขัดไม่ออกแล้วมันกินเนื้อทองเหลืองไปจนหมดแล้วมันทองเหลืองมันก็เลยเสียไปเลยอืมขัดไม่ออกเป็นสนิมเขียวมันสนิมมันกินเนื้อทองเหลืองไปหมดแล้วทำให้ทองเหลืองมันเสียเหล็กก็เหมือนกันบางทีมีดจมอยู่ใต้ดินน่ะสนิมมันกินผุกร่อนไปก็ใช้การไม่ได้แล้วนี่เขาอธิบายไว้อย่างนี้ว่าสนิมมันเกิดขึ้นแต่เหล็กมันก็กัดกินเหล็กชั้นใดมลทินคือกิเลสเนี่ยในที่นี้พระพุทธเจ้าเปรียบว่าตัณหาตัณหาก็กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหรือว่ากิเลสเอาไปเปรียบเทียบกับกิเลสความโลภความโกรธความหลงที่มันเกิดขึ้นในใจของคนเราเนี่ยมันเกิดความโลภแล้วมันเป็นยังไงอะจิตใจมันก็เศร้าหมองน่ะพอเศร้าหมองแล้วมันก็ทำเรื่องที่ไม่ควรทำนะทุจริตประพฤติมิชอบอะไรก็สารพัดแหละ
มีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมันมาจากนี่แหละมูลอย่างว่าโลภะมูลโทสะมูลโมหะมูลเกิดจากโลภะเนี่ยมันมีสามรากกิเลสมันมีสามรากโลภะคือความโลภโกรธแล้วก็หลงโลภก็ทำความบาปนะโลภก็ทำความบาปทำบาปได้โกรธก็ทำบาปได้แล้วก็หลงก็นี่ตัวหนักเลยมิจฉาทิฏฐิเลยไม่ไม่ไม่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าฟังก็ไม่เชื่อไม่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าหรือฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อก็เป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลยอันนั้นก็เรียกว่านิยตะมิจฉาทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ดิ่งส่วนมลังในที่นี้สนิมสนิมถ้ามันเกิดขึ้นกับใจเนี่ยสนิมก็คือมลทินมลทินก็คือเศร้าหมองจิตใจของคนเศร้าหมองเศร้าหมองเพราะอะไรเศร้าหมองเพราะความโลภความโกรธความหลงมันก็เหมือนมลทินมันเกิดจากอะไรอ่ะก็กรรมของตนเนี่ยสานิกรรมมานิเนี่ยกรรมของตนนั่นแหละมันก็ทำให้คนคนนั้นน่ะต้องไปตกนรกหมกไหม้น่ะหรือไปทุกขติเพราะจิตมันเศร้าหมองนะจิตมันเศร้าหมองเพราะอะไรเพราะมันถูกมลังไงก็คือสนิมน่ะสนิมในที่นี้ก็คือกิเลสนั่นแหละความเศร้าหมองคือกิเลสมันเกิดจากความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเขาเปรียบเหมือนสนิมสนิมมันก็กินใจไงคือมันครอบงำจิตใจทำให้โลภมันโลภมากโลภน้อยน่ะโลภน้อยก็ไม่เป็นไรแต่โลภมากนี่เสียหายโกรธน้อยก็พอยับยั้งชั่งใจได้แต่โกรธมากนี่มันเอาไม่อยู่นะมันถึงก็ฆ่ากันทำลายล้างกันเนี่ยเป็นเพราะความโกรธเนี่ยนึกถึงว่าการทำสงครามเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขารบกันเพื่ออะไรนะเพื่อความโลภมันมาก่อนนะก็โลภอยากได้ดินแดนของตัวเองมีไม่พออยากจะได้ดินแดนของคนอื่นอันนี้ความโลภมันมาก่อนเลยพอเขาไม่ให้ก็โกรธอืมโกรธก็เลยไปทำร้ายเขาอืมไปเบียดเบียนเขาก็ทำบาปทำกรรมไปอีกนั่นแหละมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะจิตใจมันก็ยิ่งเศร้าหมองไปใหญ่จากจุดเล็กๆนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเคยได้ยินไหมน้ำพึ่งหยดเดียวมันก็กลายเป็นสงครามได้อย่างกับญาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยสากยวงศ์กับโกริยวงศ์เนี่ยทะเลาะกันแย่งน้ำทำนากันเนี่ยก็แค่แย่งน้ำทำนากันเนี่ยยกทัพมาเลยนะจะมารบกันนะสากิยวงศ์กับโกริยวงศ์นี่ก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องกันมาตลอดแหละก็เป็นญาติของพระพุทธเจ้าทั้งคู่แหละนะสากยวงศ์ก็เป็นญาติฝ่ายพระบิดาโกริยวงศ์ก็เป็นญาติฝ่ายพระมารดาก็เป็นเพื่อนบรรพบุรุษก็เป็นพี่น้องกันเรียกว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันแค่แย่งน้ำทำนากันนี่แหละก็ว่ากันไปว่ากันมาก็แรงขึ้นไปเรื่อยหนักขึ้นไปเรื่อยก็ทำให้เกิดสงครามได้เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคำพูดของเราแม้แต่เพียงเล็กน้อยบางทีไม่ตั้งใจก็อาจจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นจนเกิดเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามใหญ่โตขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นการพูด
ที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจหรือไปดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นก็ไม่ควรที่จะพูดการพูดเนี่ยทำให้เกิดความแค้นน่ะเจ้าสากยะเนี่ยที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยก็เพราะคำพูดนี่แหละคำพูดไปด้อยค่าไปด้อยค่าคนอื่นน่ะไปว่าไปว่าพระเจ้าวิดูฬภะเนี่ยว่าเป็นลูกทาสอืมพระเจ้าวิดูฬภะนี่ก็ทราบข่าวว่าข่าวลือเป็นอย่างงั้นนี่ก็แค่ข่าวลือนะก็พูดต่อๆกันมาไม่ได้ยินกับหูนะแค่ข่าวลือเขาพูดต่อๆกันมาการพูดต่อๆกันมาบางทีมันก็ใส่ไข่นะเขาเรียกว่าเติมสีลงไปเขาเรียกว่าใส่ไข่บางทีเขาพูดแค่นี้พอขยายความให้มันมากทำให้คนฟังนี่เกิดเดือดดาลรำคาญใจนะถ้าคนใส่ไข่นี่ก็ไม่รู้จุดประสงค์อะไรนะบางทีก็เจตนาให้ผู้ฟังนี่เสียหายให้ย่อยยับพินาศไปเลยอืมเรียกว่าใส่ไข่อืมความจริงมีนิดเดียวอืมก็ไปใส่ไข่ให้มันเยอะเกินก็เลยทำให้รุนแรงทำให้พระเจ้าวิดูฑภานี่โกรธแค้นเจ้าสักยะมากพอเจ้าวิดูฑภานี่ได้ขึ้นครองราชย์เมืองสาวัตถีเป็นเมืองใหญ่นะยกทัพมาฆ่าเรียกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์น่ะเจ้าสักยะนี่หมดเลยสิ้นสูญกันไปเลยเนี่ยไม่มีแหละสักยะเนี่ยหมดก็เหลือไปบ้างเล็กน้อยที่หนีไปได้ก็มีนี่ก็เพราะเป็นคำพูดนั่นแหละนี่มันร้ายแรงเนี่ยคำพูดเขาบอกว่าคำพูดของคนเราเนี่ยบางทีเราพูดคึกคะนองไปนะพูดเล่นคึกคะนองไปแต่ว่ามันเชือดเฉือนจิตใจคนอื่นบางทีก็ชอบล้อคนอื่นโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยไปล้อเพื่อนเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรเงี้ยก็เป็นปมด้อยของเขาหรือไปว่าเขาโง่มั่งอะไรบ้างก็สนุกอะสนุกปากแต่ว่าไม่ถึงไม่นึกถึงจิตใจของคนอื่นน่ะว่าเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนคนที่ถูกดูหมิ่นน่ะดูแคลนเนี่ยนะบางคนก็บอกมีสำนวนว่าฆ่าได้หยามไม่ได้นะอืมฆ่าได้เนี่ยแต่มันหยามหมิ่นกันนี่ยอมไม่ได้นะก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งแหละนั่นแหละก็เพราะว่านี่แหละไม่ได้พิจารณาเนี่ยพูดไม่ได้พิจารณาภัตติสสะนี่ฉันไม่ได้พิจารณาถึงแก่ความตายเนี่ยมรณภาพแต่บางคนพูดไม่ได้พิจารณาเนี่ยก็ถึงตายได้เหมือนกันนะมีโทษเหมือนกันเพราะงั้นก็การกระทำใดๆไม่ว่าการทำพูดคิดอืมคิดก็ต้องคิดดีอืมเพราะการคิดดีก็ทำดีคิดไม่ดีมันก็ทำไม่ดีเพราะว่าการกระทำมันมาจากความคิดเรื่องความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันก็เป็นสนิมเป็นมลทินทำให้จิตใจเศร้าหมองมันก็ครอบงำจิตใจทำให้เป็นจิตใจเสียจิตใจเป็นคนโลภจิตใจเป็นคนโกรธจิตใจเป็นคนหลงเมื่อเป็นคนโกรธคนโลภคนหลงแล้วก็ทำบาปทำกรรมพอทำบาปทำกรรมก็ตกนรกหมกไหม้
แล้วทำยังไงล่ะเราต้องพยายามละละกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วภาษาท่านภาษาพระภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าปหานประทานมหานประทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วจิตใจของคนเราเนี่ยถ้าไม่พยายามละบาปนะไม่พิจารณาว่านี่มันไม่ดีนะต้องรักษาศีลฟังธรรมไว้นะนี่แหละการรักษาศีลฟังธรรมนี่แหละมันเป็นการละกิเลสฟังแล้วโอ้อย่างนั้นมันโลภไม่ดีนะโกรธไม่ดีนะเราต้องละมันเสียกจัดเบาให้มันเบาบางความโลภความโกรธความหลงมีทุกคนแหละแต่ว่าอย่าให้มันมากถ้ามันมากแล้วมันจะไม่ดีมันจะเกิดโทษเหมือนสนิมเหมือนกันสนิมนี่มันก็กินเหล็กห้ามสนิมมันน้อยๆมันก็ยังพอขัดออกได้อ่าแต่ถ้ามันกินมากเหล็กนั้นมันก็ขาดไปเลยมันก็ใช้การไม่ได้แล้วใจของคนเราก็เหมือนกันเมื่อมันมีสนิมคือกิเลสมันกัดกินใจเนี่ยมันครอบงำจิตใจเนี่ยกิเลสมันน้อยมันก็ยังพอใช้การได้ถ้ากิเลสมันมีมากมันก็เป็นคนโลภคนโกรธคนหลงคนต้องคดโกงเอาเปรียบคนอื่นแล้วก็เบียดเบียนไปฆ่าคนอื่นนั่นแหละความโกรธมันมีมากแล้วมันก็เลยทำลายใครอะทำลายตัวเองนั่นแหละโกรธแล้วมันเป็นยังไงเราไปทำไม่ดีเนี่ยไปทำทุจริตคิดไม่ชอบเนี่ยมันก็เดือดร้อนเองใครเดือดร้อนนะก็ตัวเรานั่นแหละเดือดร้อนคนอื่นใครก็จะไปเดือดร้อนก็ตัวเราทำตัวเราเองเนี่ยก็สานิกรรมมานินี่แหละกรรมของตนนั่นแหละก็จะนำไปซึ่งบุคคลผู้ประพฤติล่วงศีลผู้ประพฤติล่วงศีลน่ะนี่ก็ล้อล้อจากคำนี่ว่าในนี้เขาบอกว่าผู้ประพฤติล่วงอติโทนะจารินังประพฤติล่วงปัญญาชื่อว่าโทนะก็มาเปรียบเทียบกันว่าถ้ามันมีมากนะพระทิตะนี่แค่หวงจีวรนะบอกห่วงจีวรนะก็เลยไปเกิดเป็นเลนดีนะเลนมันมีอายุแค่7 วันเท่านั้นแล้วมันก็ตายก็ไปเกิดบนสวรรค์แต่ถ้าคนเราเนี่ยไม่ได้ไปเกิดเป็นเลนล่ะไปเกิดเป็นอย่างอื่นล่ะมันก็มีอายุมากกว่าจะหมดอายุไขเนี่ยก็ต้องไปได้รับตกระกรรมลำบากเนี่ยตกนรกหมกไหม้ก็มีเยอะแยะมากมายก็เพราะว่าความโลภมันแหละพระเทวทัตนี่คิดปรุงพระชนพระพุทธเจ้าเพราะเหตุไรก็เพราะความโลภมันเนี่ยเป็นตัวนำความโลภแล้วก็มีความโกรธเข้าไปต้องมีความโกรธนะถ้าไม่โกรธนี่ก็คงจะฆ่าไม่ได้หรอกนะโลภเฉยๆโลภเฉยๆก็เหมือนกับเลนตัวนี้แหละมันโลภเฉยๆแต่มันยังไม่ได้โกรธนะถ้าพระไปแบ่งจีวรนั่นแหละมันจะโกรธพระพุทธเจ้าก็ต้องป้องกันไว้ก่อนอย่าให้เลนมันโกรธอืมถ้าเลนมันโกรธเดี๋ยวมันจะตกนรกหนักเข้าไปอีกก็เลยบอกว่าพระอย่าเพิ่งแบ่งจีวรอย่าให้เลนมันโกรธเอาแค่โลภพออืมโลภก็เกิดเป็นเลนอืม7 วันมันก็ตายแล้วแต่ถ้ามันโกรธเนี่ยมันจะตกนรกหนักกว่านั้นนี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าที่ว่ากรุณา
เลนตัวนั้นน่ะเลนนั่นก็คือพระติสสะนั่นเองแหละทรงพระกรุณาพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อเลนตัวเล็กๆกันน่ะด้วยการไม่ให้บอกว่าให้เอาจีวรเก็บไว้ก่อนอย่าให้เลนมันโกรธเลนมันก็ไม่ได้โกรธอะไรแล้วก็พอมันตายก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตนี่แค่เล็กๆนะแต่ถ้ามันมากกว่านี้อะคนที่มีความโลภมีความโกรธมีความหลงมันก็ปล่อยให้สนิมมันกินใจจนดำหมดใจเสียไปแล้วเป็นคนใจร้ายไปแล้วนั่นแหละมันก็เป็นสนิมกินใจไงสนิมในที่นี้ก็คือความเศร้าหมองที่มาจากโลภะมูลความโลภโทสะมูลความโกรธแล้วก็โมหะมูลความหลงความหลงเนี่ยมันตัวสุดท้ายแหละมันยังไงมันก็ต้องหลงมันหลงมากหลงน้อยอะเจริญวิปัสสนาก็อบรมปัญญาทำให้ปัญญาเกิดมันก็หลงน้อยถ้าไม่พิจารณาล่ะมันก็หลงมากอืมหลงมากแล้วเป็นไงมันก็ยิ่งดำดิ่งลงไปเลยไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเราฟังก็ไม่รู้เรื่องแหละอันนั้นนี่ก็คือปล่อยนะไม่ปหานประทานนะไม่ได้ทำความเพียรเพื่อจะละกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเราพิจารณาว่าใจของเราขณะเนี้ยมันเป็นยังไงมันโลภเอาโลภกันโลภหนอโลภหนอแต่เมื่อเราโลภเราก็ต้องละมันเสียละมันไม่ได้ก็ต้องให้มันน้อยลงละแต่จะละความโลภมันทั้งหมดมันคงไม่ได้อะนะมันยังปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยอืมแต่ว่าให้มันน้อยน่ะพยายามขัดเกลาเหมือนกับขัดพระพุทธรูปอะพระพุทธรูปที่เก่าๆสนิมมันกินเนี่ยเราก็เอาน้ำยาไปขัดขัดให้มันสนิมมันออกไปก็จะเห็นพระพุทธรูปสวยเปล่งปลั่งเป็นเงาจิตใจของคนเราก็เหมือนกันแหละถ้าถูกสนิมมันกินเนี่ยก็คือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันกินใจเราจนใจเราดำเนี่ยเรียกว่าคนใจดำเนี่ยก็จะต้องปหานประทานทำความเพียรเพื่อจะละกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วต้องพยายามละมันนะเหมือนกับถ้าเราปล่อยมันไว้อะไม่ละมันก็กิเลสมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอืมไม่ยอมละเลยปล่อยให้ความโลภมันครอบงำจิตใจอยู่งั้นแหละไม่ละเลยมันก็โลภมากขึ้นเรื่อยๆโลภมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นจิตเสียไปเลยเหมือนกับพระพุทธรูปเนี่ยถ้าเราไม่ขัดปล่อยไว้เป็นเดือนเป็นปีขัดก็ไม่ออกหรือออกก็ออกยากขัดออกยากเรียกว่าสนิมมันฝังแน่นสนิมกินใจก็เหมือนกันก็ต้องพยายามเวลามันน้อยๆอยู่เนี่ยก็ต้องพยายามละมันเสียปหาประทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วอืมคำหมวดนี้นี่มี4นะสังวรประทานประทานนี่เป็นชื่อของความเพียรที่บุคคลตั้งไว้แล้วก็เป็นความเพียรชอบนะถ้าเป็นความวิริยะนี่เป็นความเพียรธรรมดาเพียรทำมาหากินเพียรเลี้ยงชีวิตวิริยะเนี่ยความเพียรธรรมดาและเอาไปใช้ในทางที่ผิดมันก็เป็นความเพียรเหมือนกันนะเพียรพยายามที่จะลักขโมยเนี่ยมันพยายามนะอืมจะลักขโมยเนี่ยมันต้องพยายามนะมันต้องตัดช่องย่องเบาต้อง
เลื่อยต้องงัดต้องแงะนะมันก็พยายามเหมือนกันไอ้นั่นมันเป็นความพยายามที่ผิดเขาใช้วิริยะวิริยะมันเป็นความพยายามธรรมดาธรรมดามันอาจจะไปทางที่ผิดก็ได้ถูกก็ได้ผิดก็ได้แต่ถ้าวายามะนี่วายามะนี่สัมมาวายามะความเพียรชอบอันนี้เป็นความเพียรที่ดีแบบความเพียรที่ดีเท่านั้นที่ชอบเท่านั้นเรียกว่าสัมมาวายามะหรือประธานประธานนี่ก็ละกิเลสนะความเพียรที่บุคคลตั้งไว้โดยความเป็นประธานเพื่อจะละกิเลสเป็นความเพียรที่ละกิเลสเรียกว่าประธานถ้าความเพียรในการที่จะเจริญมรรคมีองค์แปดนั่นน่ะก็เป็นใช้คำว่าวายามะสัมมาวายามะความพยายามชอบแต่ถ้าวิริยะนี่วิริยะนี่ทั่วๆไปเป็นเป็นคำกลางๆแต่ในที่นี้หมายถึงประธานมะมหานประธานข้อแรกสังวรประธานเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นปหานประธานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วข้อ3เพียรให้กุศลเกิดขึ้นแล้วก็ข้อ4อนุรักษนาประทานนะเพียรรักษาความดีเนี่ยอนุรักษนาประทานน่ะไม่ให้เสื่อมไปภาวนาประทานนะภาวนาประทานเนี่ยเรียกว่าเพียรให้เกิดความดีแล้วก็อนุรักษนาประทานเพียรที่จะรักษาความดีนั้นไว้อย่างญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ในกลุ่มวิปัสสนาถ้ามันฟังทำทุกวันเนี่ยเรียกว่าเพียรรักษาความดีนะขณะที่ฟังธรรมเนี่ยเรียกว่าภาวนาประทานนะกำลังทำความดีนะพอพยายามที่จะมาฟังนะมาฟังไม่ทันก็ฟังย้อนหลังก็ยังดีแต่ถ้าฟังสดๆเนี่ยมันก็ทำให้อาจจะมีอะไรที่มันบังคับจิตใจหน่อยถ้าเกิดว่าโอ้เลยไปแล้วค่อยมาฟังย้อนหลังไอ้อันนั้นก็อาจจะปล่อยปละละเลยอย่างพยายามนะพอถึงเวลา4ทุ่มเนี่ยต้องมาฟังอืมรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ฟังไปอืมเห็นถ้าขณะฟังนี่เป็นภาวนาประทานแล้วก็พยายามที่จะฟังทุกวันได้เวลาก็มาฟังหรือว่าสร้างวินัยให้กับตนเองเรียกว่าอนุรักษนาประทานเพียรรักษาความดีแล้วก็ต้องปฏิบัติด้วยนะต้องปฏิบัติด้วยฟังฟังไปแล้วก็พิจารณาท่านว่าอะไรที่จะพอทำได้โอ้ท่านว่าโลภมันไม่ดีนะโกรธไม่ดีนะหลงไม่ดีนะต้องทำยังไงต้องละมันเสียละมันขูดมันออกไปพยายามที่จะละมันออกไปเรียกว่าปฏิบัติเพื่อบรรลุขณะที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะกำลังปฏิบัติเพื่อบรรลุนะจะบรรลุเมื่อไรไม่รู้แต่ก็กำลังปฏิบัติเพื่อบรรลุนั่นแหละแต่ถ้าไม่ปฏิบัติล่ะมันก็เหมือนกับปล่อยให้สนิมมันเกาะกินใจนั่นแหละไม่พยายามที่จะละมันเลยไม่ปหานประทานเลยปล่อยมันตามเรื่องตามราวไปให้ความโลภมันเกิดก็ไปส่งเสริมความโลภอะไรที่ส่งเสริมความโลภเนี่ยนะต้องตัดมันนะก็บอกว่าโลภในสิ่งที่ชอบที่ควรว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบแล้วได้มาโดยชอบ
อันนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าโลภในทางที่มันผิดด้วยดิในที่เนี้ยพูดถึงว่าโลภที่มันผิดมันผิดทำนองคลองธรรมมันไม่ถูกต้องมันได้มาไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยเราต้องละมันเสียก็นั่นแหละพยายามเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยดีที่สุดแล้วโยมเจริญสติเจริญเกิดปัญญาพอเกิดปัญญาก็ทำลายกิเลสแล้วพอจิตใจเราโลภเนี่ยเรารู้แหละอ๋อนี่โลภนี่ไม่ถูกต้องนะก็อย่าไปส่งเสริมมันนะต้องพยายามขัดสนิมออกจากใจนะอย่าให้สนิมมันกินใจจนใจมันดำใจเสียเดี๋ยวก็ไปเขาเรียกว่าจิตใจมันเศร้าหมองพอจิตใจมันเศร้าหมองมันก็ไปลงเอยที่ว่าจิตเตสังกิริเถหุกติปาติกังขาเหมือนพระติสสะนี่แค่หวงจีวรกันนั่นแหละยังแค่นี้แหละถ้าก็ไปทำอย่างอื่นมากกว่านี้มันจะไปขนาดไหนล่ะนะก็นี่แหละที่บอกว่าคนที่มีศีลมีธรรมนะบาปเล็กน้อยก็ไม่ทำนะต้องพยายามขัดสนิมออกจากใจเนี่ยอย่าให้ใจมันถูกสนิมมันกัดกินเนี่ยต้องให้ใจสะอาดใจผ่องใสใจดีเป็นคนใจดีมีศีลมีธรรมเนี่ยก็คือเป็นคนใจดีอย่าปล่อยให้สนิมมันกินใจเหมือนว่าอย่าปล่อยให้สนิมมันกินเหล็กจนเหล็กมันขาดสนิมมันกินใจก็เหมือนกันอย่าให้สนิมมันกินใจจนใจมันเสียเป็นคนใจเสียใจดำคนใจดำไม่ดีนะเพราะว่าอะไรเพราะถูกสนิมกินจนดำหมดเลยไม่ขาดเลยเหมือนพระพุทธรูปเนี่ยปล่อยมันไม่ขาดเลยเป็นไงใครมองโอ้พระพุทธรูปไม่ขาดบ้างเลยอืมปล่อยให้สนิมกินไปกินมามันกินทะลุเลยพระพุทธรูปเสียเลยอย่างงี้ก็เหมือนใจเสียนั่นแหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องนี้ก็อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบเอาเรื่องของสนิมกินเหล็กมาเปรียบเทียบกับสนิมกินใจอย่าปล่อยให้สนิมมันกินใจจนใจเสียใจดำเป็นคนใจร้ายไม่ดีอืมเพราะงั้นก็ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ต้องประหารประทานละบาปที่เกิดขึ้นแล้วการบรรยายธรรมในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทอ